ครับสวัสดีครับพอกันอีกแล้วนะครับมาหาหนูก็เก่ากับพี่น้องมื้อนี้ตรงบ้านน้ำอ้อมคือเก่าครับนี่แหละครับใส่ไปแล้วกับเล็กน้ำบ่วงน้ำนี่นะครับเนาะจะควยนะครับไม้ขาวๆไม้กระดาษมีบ่วงกับเล็กครับนี่ครับกับเล็กใส่ไปแบบนี้นะครับเนาะครับจะเป็นทางเปลี่ยนอยู่ครับโมโหว่าสิออกโมออกจ้าเนาะครับมือแรกนี่เนี่ยมือแรกสิผ้ามายามครับผมนะครับใส่เงาไปพูดตะเวนกำลังตกดินครับอากาศกำลังดีบานห้องเสาไฟฟ้าแรงสูงอำเภอเกษตรวิสัยก็นี่ถึงบ้านน้ำอ้อมนะครับเนาะครับเอาไว้สำนีก่อนครับเดี๋ยวมือแรกมายามหนูน้ำกันครับครับผมรอบแรกนะครับมายามนะครับเรียบร้อยแล้วครับบ้านหนุนโชว์ครับมือนี้เฮ้ยระวังจับหนีน้ำผมลงดึงปวดไปอ๋อตายไปวะโอ้หมานเกิน ครับผมนี่อีกแล้วครับเนาะตัวหนึ่งแต้มที่สองนี่นะครับแต้มที่สองนี่ครับแต้มที่สามนี่นะครับโอ้ยบ้านหนุนไปดึงมากเหมือนกันครับอยู่ไกลๆกันเลยนะครับเนาะครับบ้านหนุนกำลังแยกหนูออกนะครับรอบเศร้าตอนนี้บ้านหนุนกำลังเอาหนูออกพักมือจะของเลยโอเคนับน้ำท่านหนุนจากตัวนับน้ำวางลงหนุนนับเบิ้งจากตัวอ่างเงะเลยมาสั่นหนุนมานี่นะครับรอบเศร้ารอบเดียวนะครับอ้าวนับหนุนนับจากตัวนับเบิ้งฮะรอบเศร้าได้15 ตัวโอเคครับ12รอบเศร้า12กลางคืนได้3